กันนี้จริงเคยนะคะกับวนิดาพาเพื่อนค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันตีตาเรียบกันว่านะคะเราว่าจะไปกันตีก็ไม้ทอนนะคะนี่สมาชิกเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเต๋าไปดูนะคะว่าบรรยากาศปันพื้นบ้างนะคะไปกับเรือลำนี้นะคะเราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะคะนี่จะเป็นสัญลักษณ์นะคะตาต่ำชื่นอบละ500นะคะทุกคนเราคิวใคร เราคิวถ่ายรูปค่ะ30 นาทีแล้วยังไม่ตึงได้จริง นู่นไม่เห็นหน้าเลยอ่ะวันนี้มีหนังแบบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเอาไปเป็นครับพี่ก็รักไม่ไหวแล้วประมาณ40 นาทีจะเดินทางไปถึงเกาะไม้ทอนนะคะนี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะชุดนี่มาทำไมล่ะคะตรงนี้มายืนเพื่อมีคนไทยนู่นตามแวบนู่นยอมแล้วโอ้ไม่เป็นไงไม่โอเคค่ะขาสั้นตลอดเวลาไหมมือนั่นไม่ใช่มืออะไรว่าจะมาดูปลาโลมานะคะปีใกล้ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ใจนะคะตอนนี้ก็รอแล้วก็รอค่ะตื่นเต้นโอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยเยอะมากกระโดดชมหน่อยเลยอยากเล่นน้ำเลยเหมือนกันตัวดำตัวนี้ตัวข้าวตัวเรานี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนี่มากินปัดปักบุ้งตรงนี้เลยนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะพ่อเดี๋ยววันนี้น้ำมาชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหมอยู่ใต้ตรงนั้นลงมาอยู่เลย ยากร้ายเป็นหนังเลยค่ะบอลทูบีเมอร์เมดจะเป็นเอเรียลนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นชายหาดของเกาะไม้ทอนนะคะน้ำใสมากๆเลยแล้วก็คุณไม่ก่อยเยอะแต่อะไรนะคะไม่ก่อยปลุกปลาแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะดำน้ำนะคะมันจะมีครูฝึก1 คนต่อแก๊ก2 คนนะคะ3,000 บาทนะคะก็จะคิดสำหรับคนที่สนใจนะคะสามารถมาใช้บริการได้นะคะนี่ค่ะบายมากๆเลยมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวิดาคอนเฟิร์มนี่ค่ะ5 โมงเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวไก่ก็จะพาไปดูปลาติ๊กต๊อกกันต่อนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะปลาติ๊กเร็วได้จะไม่บอกว่านี่คือได้แล้วมันจะได้ปลาไม่เฉยเลยในป่าแดงทุกคนค่ะนี่ข้องวานิดานะคะเย่โอ้ไม่ได้ว่าตอนนี้ไม่มีเตะหนังแล้วไม่อีกมั่งที่อีกมั่งตอนนี้นะคะวันนี้นะก็กระทึ่งเราแล้วนะคะจะบอกทุกคนว่าก็ไม้ทอนะคะบรรยากาศดีมากๆแล้วก็สวยนะคะไปแล้วคุ้มแน่นอนนะคะแล้วก็สำหรับคนดีชอบนะคะวันนี้นะแนะนำนะคะวันนี้นะก็จะไปใน
จองโปรแกรมในข้องปลาติ๊กต็อกนะคะคนละ 3,500 บาทนะคะไปแล้วคุ้มไหมคะเพื่อนๆ คุ้มมากนะคะ